Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมรูปแบบความสัมพันธ์ของเราถึงเป็นแบบนั้นทำไมบางคนแบบต้องการความใกล้ชิดมากๆเลยในขณะที่บางคนก็โหยหาพื้นที่ส่วนตัววันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดที่ผมว่าน่าสนใจมากๆจากหนังสือ Attach กันครับค่ะหนังสือเล่มนี้นี่คือพาเราไปทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่ารูปแบบความผูกพันหรือ attachment styles ในผู้ใหญ่นะครับซึ่งมันมีรากฐานมาจากทฤษฎีจิตวิทยานะครับแต่ว่าถูกย่อยมาให้เราเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ใช่ค่ะจริงๆแล้วไอ้ความต้องการความผูกพันใกล้ชิดเนี่ยมันฝังอยู่ในชีววิทยาของเราเลยนะคะคือมันเป็นกลไกเพื่อความอยู่รอดนะคะหนังสือเขาก็จะอธิบายว่าผู้ใหญ่เราเนี่ยจะมีรูปแบบหลักๆอยู่3แบบก็คือแบบมั่นคงหรือ secure แล้วก็มีแบบวิตกกังวล anxious ค่ะแล้วก็แบบหลีกเลี่ยง avoidant ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีมุมมองต่อความใกล้ชิดการรับมือกับความขัดแย้งหรือว่าความคาดหวังในความสัมพันธ์ที่ต่างกันไปเยอะเลยค่ะช่วยให้เรามองเห็นภาพความสัมพันธ์ของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้ชัดเจนขึ้นยังไงบ้างครับคือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะหนังสือบอกว่าคนส่วนใหญ่คือเกิน 50%นะคะเป็นแบบมั่นคงหรือสีเขียวเกินครึ่งเลยเหรอครับใช่ค่ะเกินครึ่งเลยคือคนกลุ่มนี้จะค่อนข้างสบายใจกับความใกล้ชิดไม่ค่อยกลัวกันผูกมัดแล้วก็สื่อสารความต้องการของตัวเองได้ค่อนข้างดีรับมือกับความขัดแย้งได้แบบสร้างสรรค์เช่นอาจจะสามารถพูดคุยถึงปัญหาได้โดยไม่ค่อยใช้อารมณ์หรือไม่กล่าวโทษกันไปมาอะไรแบบนี้นะคะเขาจะมองว่าการพึ่งพากันในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำครับฟังดูเป็นแบบที่น่าจะมีความสุขในความสัมพันธ์มากๆเลยนะครับแล้วอีกเกือบครึ่งที่เหลือล่ะครับเห็นว่ามีแบบวิตกกังวลหรือ anxious ประมาณ 20% ใช่ค่ะประมาณ 20%กับแบบหลีกเลี่ยง avoidant อีก 25%ตรงนี้แหละครับที่ผมว่าน่าจะสร้างความซับซ้อนในความสัมพันธ์ใช่ไหมครับถูกต้องเลยค่ะคือคนแบบวิตกกังวลหรือ anxious เนี่ยนะคะเขาจะต้องการความใกล้ชิดมากๆเลยแต่ก็จะมีความกังวลอยู่ลึกๆนะคะว่าความสัมพันธ์มันจะไม่มั่นคงกลัวถูกทอดทิ้งทำให้เขาอ่อนไหวกับสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่อาจจะตีความว่าเป็นการห่างเหินได้ง่ายผลก็คือบางทีก็จะแสดงพฤติกรรมที่เรียกว่าprotest behavior นะคะ protest behavior ยังไงนะครับก็เช่นอาจจะโทรหาบ่อยๆเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าอีกฝ่ายยังแคร์หรือพยายามทำให้อีกฝ่ายหึงบ้างเพื่อให้ตัวเองรู้สึกมั่นคงขึ้นชั่วคราวนะคะอ๋อครับพอจะนึกภาพออกแล้วถ้าเทียบกับแบบวิตกกังวลแล้วคนแบบหลีกเลี่ยงหรือ avoidance ล่ะครับเขามีวิธีรับมือกับความต้องการความใกล้ชิดต่างกันยังไงครับเรียกว่าตรงกันข้ามเลยก็ได้ค่ะคนแบบหลีกเลี่ยงเนี่ยเขาจะให้คุณค่ากับความเป็นอิสระมากๆแล้วก็จะรู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจเมื่อมีความใกล้ชิดทางอารมณ์มากเกินไปอึดอัดใช่ค่ะเขาเลยมักจะใช้กลยุทธ์เพื่อสร้างระยะห่างที่เรียกว่า deactivating strategies deactivating strategies เช่นอะไรบ้างครับก็อย่างเช่นอาจจะชอบนึกถึงแฟนเก่าในอุดมคติที่แบบว่าไม่มีอยู่จริงหรือหาไม่เจออีกแล้วหรืออาจจะเพ่งเล็งหาข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆของคู่ปัจจุบันเพื่อเป็นเหตุผลให้ตัวเองรู้สึกผูกพันน้อยลงหรือแบบถอยห่างออกมาค่ะโหฟังดูก็อธิบายพฤติกรรมที่บางทีเราก็เคยเห็นหรืออาจจะเคยเป็นเองเลยนะครับแต่ว่าแนวคิดนี้น่าสนใจมากครับแต่การที่แบ่งคนเป็นแค่3แบบหลักๆแบบนี้มันไม่ดูเป็นการตีตราหรือว่าจำกัดความซับซ้อนของมนุษย์ไปหน่อยเลยครับหนังสือเขามองเรื่องนี้ยังไงครับเป็นคำถามที่ดีมากค่ะคือหนังสือเองเขาก็อธิบายนะคะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกรอบเพื่อให้เราทำความเข้าใจรูปแบบพฤติกรรมหรือความคิดที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆได้ง่ายขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นสเปกตรัมมากกว่า
คือคนเราอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้บนเส้นนั้น หรือบางคนก็อาจจะมีลักษณะผสมผสานกันได้นะคะ ไม่ได้เป๊ะๆว่าต้องเป็นแบบใดแบบหนึ่ง แต่การเข้าใจ3รูปแบบหลักนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่มีประโยชน์มากๆในการมองเห็นไดนามิกหรือพลวัตในความสัมพันธ์ค่ะ อ๋อเข้าใจแล้วครับคือเป็นเหมือนเครื่องมือช่วยให้มองเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นและนอกจากเรื่องการทำความเข้าใจสไตล์ของตัวเองกับคู่แล้วเนี่ยประโยชน์ที่ชัดเจนในชีวิตจริงเลยคืออะไรครับ ประโยชน์ที่สำคัญมากๆเลยนะคะคือช่วยให้เราสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพหรือ effective communication ได้มากขึ้นค่ะ การสื่อสารที่ดีขึ้นใช่ค่ะ คือพอเรารู้ว่าความต้องการลึกๆของเราหรือของคู่เราคืออะไรกันแน่เนี่ย เราจะสามารถบอกความต้องการนั้นออกไปตรงๆได้ แทนที่จะแสดงออกผ่านการประชดประชัน ความเงียบ หรือพฤติกรรมเรียกร้องความสนใจแบบแปลกๆ ที่อาจจะทำให้อีกฝ่ายสับสนหรือเหนื่อยหน่ายได้ ครับครับนอกจากนี้การเข้าใจเรื่องพวกนี้ยังช่วยให้เราเลือกคู่ที่เข้ากันได้ดีขึ้นตั้งแต่แรก หรือถ้ามีความสัมพันธ์อยู่แล้ว ก็ช่วยหาทางปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ค่ะ น่าสนใจครับ และนอกจากการสื่อสารมีความเข้าใจผิดพื้นฐานอื่นๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่หนังสือเล่มนี้ช่วยชี้ให้เห็นหรือช่วยแก้ไขไหมครับนี่ค่ะมีประเด็นที่สำคัญมากๆเลย คือหนังสือชี้ให้เห็นว่าการพึ่งพากันไม่ใช่เรื่องผิดหรือน่าอาย อ๋อ dependency is not a bad word ใช่ค่ะ ประโยคนี้เลย dependency is not a bad word คือหลายคนอาจจะถูกสอนมาว่าต้องเข้มแข็ง ต้องเป็นอิสระมากๆ การไปพึ่งพาคนอื่นคือความอ่อนแอ แต่จริงๆ แล้วการต้องการความผูกพัน การพึ่งพาใครสักคนที่เรารักและไว้ใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมากๆของมนุษย์เรานะคะ การยอมรับเรื่องนี้ได้มันช่วยลดความขัดแย้ง ลดความเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ได้เยอะเลยค่ะ โห อันนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนมุมมองสำหรับหลายๆ คนเลยนะครับ เพราะสังคมเราอาจจะเน้นเรื่องความเป็นอิสระมากๆ จริงๆ แล้วก็มีข่าวดีด้วยใช่ไหมครับที่หนังสือบอกว่ารูปแบบพวกนี้ถึงแม้จะค่อนข้างคงที่ แต่ก็เปลี่ยนแปลงได้ ใช่ค่ะ ใช่เลย อันนี้สำคัญมาก คือไม่ใช่ว่าเราติดอยู่กับรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งไปตลอดชีวิตนะคะ หนังสือให้ความหวังค่ะว่าเราสามารถพัฒนาไปสู่รูปแบบที่มั่นคงขึ้นได้ ผ่านความเข้าใจอย่างเช่น การรู้เท่าทันความคิดและพฤติกรรมตามรูปแบบเดิมๆของตัวเอง แล้วก็ผ่านความตั้งใจจริง เช่นการฝึกฝนการสื่อสารที่ตรงไปตรงมามากขึ้น กล้าที่จะแสดงความเปราะบางในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกปลอดภัยค่ะ เยี่ยมเลยครับ งั้นก็สรุปได้ว่าการเข้าใจแนวคิดจากหนังสือ Attach เนี่ย มันก็เหมือนกับเราได้แผนที่มาช่วยนำทางในโลกของความสัมพันธ์เลยนะครับ ทำให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่นได้ลึกซึ้งขึ้น จัดการความคาดหวังหรือความขัดแย้งต่างๆ ได้ดีขึ้น ถูกต้องเลยค่ะ มันช่วยเปลี่ยนมุมมองเรื่องความรักความสัมพันธ์ จากที่อาจจะเคยมองว่าเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือความรู้สึกล้วนๆ ให้กลายเป็นสิ่งที่เราเข้าใจและจัดการได้มากขึ้น ใช่เลยครับ ผมว่าใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันเรื่องของเราเลยนี่นาหรืออยากจะเข้าใจรายละเอียดของแต่ละสไตล์ให้ลึกซึ้งกว่านี้ รวมถึงวิธีประเมินตัวเอง ประเมินคู่ของเรา หรือกลยุทธ์ในการสร้างความสัมพันธ์แบบมั่นคง หรือจะรับมือยังไงเมื่อรูปแบบความผูกพันมันต่างกัน ผมแนะนำมากๆเลยครับ ให้อ่านหนังสือ Attach ฉบับเต็มเลย เนื้อหาเขาละเอียดมาก แล้วก็มีแบบทดสอบให้ลองทำด้วยนะครับ ก็ถือเป็นการสนับสนุนผู้เขียนไปในตัวด้วยนะครับ จริงๆ ค่ะ มันเหมือนเป็นคู่มือที่นำแนวคิดทางวิชาการที่อาจจะดูซับซ้อน มาทำให้จับต้องได้ แล้วก็ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ช่วยให้ความสัมพันธ์มันกระจ่างใสขึ้นได้จริงๆ ครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับ การได้มารู้จักแนวคิดเรื่องรูปแบบความผูกพันในวันนี้เนี่ยทำให้มุมมองต่อความสัมพันธ์ครั้งก่อนๆหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในปัจจุบันของเรา เปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าครับ แล้วเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ